ทำไมซอยนี้เศร้างำนับเลยแหละไล่กดถ่ายรูปนี่นิดนึงถ่ายหมดน้ำไหลแรงคลื่นยังกับทะเลใครจะกล้านั่งเรือเนี่ยเรือน่าจะอยู่ทิ้งทั้งวัน